สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ออนซอนทัวร์ได้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดโคกพระยานะคะวัดโคกพระยาอยู่ในจังหวัดอยุธยาค่ะจะเป็นสถานที่ที่สำเร็จโทษของกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนะคะการสำเร็จโทษที่มีการบันทึกที่เรารับรู้กันได้เริ่มมาจากสมัยของสมเด็จพระราเมศวรนะคะพวกเราจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่ามีการนำองค์นั้นองค์นี้ไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยาเสียซึ่งด้วยความที่เป็นคนขี้สงสัยก็คิดตลอดว่าวัดโคกพระยานี้มันเป็นวัดอะไรมีความสำคัญยังไงทำไมถึงมีการนำกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ไปทำการประหารที่นั่นและที่แน่ๆวัดโคกพระยาอยู่ที่ไหนเพราะว่าที่อยุธยามีวัดโคกพระยาอยู่2 วัดนะคะข้อมูลที่นำมาอ้างอิงในวันนี้จะมาจากจดหมายเหตุวันวลิตนะคะถามว่าทำไมถึงใช้จดหมายเหตุวันวลิตเพราะว่างานของเขาเป็นงานร่วมสมัยแล้วก็วันวลิตเขียนบันทึกนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรายงานไปที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทอินเดียตะวันออกของดัชที่ปัตตาวีนะคะแกไม่ได้เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะอวยใครค่ะด้วยความที่เป็นงานร่วมสมัยทำให้แกพูดถึงวัดนี้น้อยมากนะคะก็อย่างว่าแล้วเนาะแกอาจจะไม่รู้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะต้องแตกแล้วก็ผู้คนโดนกวาดต้อนไปเป็นเฉลยมีการเผาบ้านเผาเมืองวัดต่างๆก็เลยหายไปด้วยวันนี้อากาศที่อยุธยาร้อนมากค่ะร้อนจริงๆแต่ก็ยังดีที่ยังมีลมโชยพัดมาบ้างจดหมายเหตุของวันวลิตเป็นการบอกเล่าเรื่องราวการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินจากรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรมถึงพระเจ้าปราสาททองนะคะสาเหตุของการสำเร็จโทษในช่วงนี้หลักๆคือการกำจัดเสี้ยนน้ำที่จะเป็นภัยต่อบัลลังก์ใครที่มีสิทธิ์ในบัลลังก์จะโดนหมดไม่เว้นแม้แต่กษัตริย์ที่ยังเล็กอยู่ตามจดหมายเหตุของวันวลิตคนที่โดนสำเร็จโทษคนแรกคือพระศรีสินนะคะท้าความนิดนึงค่ะพระศรีสินเป็นพระอนุชาของพระเจ้าทรงธรรมนะคะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยพระศรีสินจะขึ้นมาครองราชย์ต่อจากพระเจ้าทรงธรรมแต่ในช่วงปลายรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรมท่านทรงเปลี่ยนใจแทนที่จะให้น้องชายตัวเองขึ้นมาครองราชย์ต่อก็เลยยกราชสมบัติให้กับลูกชายก็เลยมีการคิดกำจัดพระศรีสินขึ้นมาค่ะเรื่องราวของพระศรีสินที่หนีการจับกุมไปเพชรบุรีแล้วก็ถูกจับได้ที่นั่นแล้วมีการช่วยเหลือให้ออกมาก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาทำคลิปเรื่องการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เรามาว่ากันต่อเลยค่ะในที่สุดพระศรีสินก็โดนจับนะคะบทลงโทษก็คือการประหารและวิธีการลงโทษคือการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ค่ะในบันทึกของวันวลิตจะทำให้เราทราบถึงที่ตั้งของวัดโคกพระยานะคะแปลกใจนะคะที่มันมีวงเล็บด้วยไม่ทราบว่าฉบับจริงเนี่ยจะมีวงเล็บด้วยไหมแต่ว่าฉบับที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีวงเล็บด้วยให้เราทราบที่ตั้งของวัดโคกพระยาว่าตั้งอยู่กับตรงข้ามกับวังนะคะนี่ไม่แน่ใจว่าพระศรีสินโดนจับใส่ถุงผ้าสีแดงหรือเอาผ้าสีแดงมาคลุมหรือว่าให้นอนลงบนผ้าสีแดงนะคะแล้วในบันทึกของวันวลิตก็จะทำให้ทราบวิธีการประหารนะคะโดยการใช้ท่อนไม้ทุบไปที่หน้าอกค่ะท่อนไม้หอมที่ว่านี้คือไม้กฤษณาค่ะลักษณะก็คงไม่ใหญ่เพราะว่าสามารถจับได้ถนัดมือเพื่อที่จะทุบลงไปไม่ทราบว่าคล้ายกระบองหรือเปล่าโอ้ยห่อนนางคนต่อมาที่โดนสำเร็จโทษนะคะคือสมเด็จพระเชษฐาธิราชและพระราชมารดาค่ะและในการสำเร็จโทษของทั้งสองพระองค์จากบันทึกของวันวลิตนะคะทำให้ทราบว่าวัดโคกพระยาแห่งนี้เป็นวัดร้างที่มีซากปรักหักพังค่ะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะแต่บันทึกก็พูดถึงว่าลักษณะการสำเร็จโทษก็ทำเหมือนกันกับที่ทำกับพระศรีสินค่ะคือเพชฌฆาตให้นักโทษนอนลงบนผ้าสีแดงใช้ท่อนจันทร์กระแทกที่หน้าอกโยนร่างทั้งสองพระองค์ลงไปในบ่อรอวันให้เน่าเปื่อยค่ะมีคนมาทำบุญด้วยนะคะองค์ต่อมานะคะคือพระอาทิตยวงศ์ค่ะซึ่งมีอายุแค่10 พรรษาของราชแค่38 วันวันวลิตไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับวิธีสำเร็จโทษนะคะแต่ได้พูดถึงว่ามีการสึกองค์พระอาทิตยวงศ์จากการบวชเนนและนำไปยังที่เคยสำเร็จโทษพระเจ้าอาก็คือพระศรีสินนะคะพระเชษฐาก็คือสมเด็จพระเชษฐาธิราชและพระราชมารดาของพระเชษฐาก็คือพระราชมารดาของสมเด็จพระเชษฐาธิราชค่ะแล้วก็คงจะเป็นวัดโคกพระยาร้างและที่นั่นพระองค์ก็โดนสำเร็จโทษค่ะใน
ในปีที่ 3 หลังจากที่พระเจ้าปราสาททองได้ปรับดาพิเศษขึ้นครองราชย์นะคะก็ยังทรงระแวงว่าลูกของพระเจ้าทรงธรรมที่เหลืออาจจะชิงบัลลังก์คืนจึงได้มีคำสั่งให้สำเร็จโทษเจ้าชายที่ยังทรงพระเยาว์2 พระองค์ผู้ซึ่งมีอายุเพียง7 และ 5 พรรษาตามลำดับค่ะและการสำเร็จโทษในครั้งนี้นี่เองทำให้รู้ว่าหลังจากที่โยนพระศพลงไปในบ่อทิ้งให้เน่าเปื่อยแล้วจะมีการนำซากพระศพที่ทิ้งไว้ในบ่อมาเผาที่ฝั่งริมแม่น้ำและโปรยพระอิฐเพื่อไม่ต้องการให้ผู้คนจดจำนะคะการสำเร็จโทษของเชื้อพระวงศ์ครั้งสุดท้ายในสมัยพระเจ้าปราสาททองนี้เราอาจจะต้องวิเคราะห์และเดาเกี่ยวกับระยะทางของวัดโคกพญากับวังนะคะเรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะพระเจ้าปราสาททองได้มีคำสั่งลับให้สำเร็จโทษพระราชโอรส2 องค์สุดท้ายของพระเจ้าทรงธรรมผู้ซึ่งมีอายุ16 และ 14 พรรษาในเวลากลางคืนแต่คำสั่งลับนี้ได้รั่วไหลถึงพระอัยกาและพระมารดาของพระเจ้าปราสาททองนะคะและได้มีการขู่ขอร้องให้ไว้ชีวิตทั้ง2 พระองค์ซึ่งพระเจ้าปราสาททองก็กระอักกระอ่วนที่จะทำตามแต่ก็ต้องยอมค่ะเลยมีคำสั่งยกเลิกการสำเร็จโทษถ้าเป็นวัดโคกพญานอกเมืองอาจจะยกเลิกคำสั่งการประหารไม่ทันเนื่องจากระยะทางไกลจากวังและการเดินทางในสมัยนั้นไม่สะดวกสบายเหมือนในสมัยนี้นะคะมีฐานปริศนานอกวัดนะคะไม่ทราบว่าจะให้เดาว่าเป็นอะไรอยากจะเห็นบ่อค่ะเราเดินไปดูหมุดกันนะคะไม่ทราบว่าจะมีหมุดไหมไม่มีนะอ๋อที่มาไหว้กันใช่ไหมคะเนี่ยก็ปุดกำแพงแค่นี้กำแพงนี่กรมศิลป์สร้างขึ้นมาหรือว่ามันมีมาแต่เดิมแล้วพี่แต่เดิมแล้วครับใช่เหรอครับตั้งแต่เดิมแล้วเราขึ้นไปได้ไหมคะครับแต่พี่ขึ้นไปละหนูขึ้นไปได้ไหมพี่ได้เนาะขอขึ้นนะคะค่ะเราอยู่บนนะคะพระปรางเป็นฐานเป็นรูป8 เหลี่ยมนะคะใช่ครับเป็นศิลปกรรมของอยุธยาตอนปลายค่ะมันไม่มีไงผมไม่เคยเห็นไงหมุดตรงเนี้ยไม่ค่ะหมุดมันจะอยู่เนี่ยตรงหลังพระปรางพี่เนี่ยเพราะกำแพงจะสุดแค่ตรงนี้สุดนี้ค่ะแสดงว่าเขตวัดก็จะอยู่แค่นี้ครับแล้วก็ออกตรงนี้อันนี้ไม่มีบ่อเลยนะพี่เนาะไม่มีครับหมุดก็ไม่มีนะพี่เนาะแน่ใจนะพี่ว่าวัดนี้คือชื่อวัดโคกพระยาใช่ครับก็ไม่มีเพราะว่าไม่มีค่ะไม่มีไม่เคยเห็นเลยพระปรางหลังพระอุโบสถนะคะตามหาเดินตามหาหมุดแต่ไม่เจอนะคะไม่มีพี่หมุดก็ไม่มีบ่อก็ไม่มีเนาะบ่อก็มีอยู่ที่วัดตะไกรใช่ครับเนี่ยเป็นพระอุโบสถแน่ล่ะใช่เป็นโบสถ์เก่าครับค่ะที่แล้วที่เขามาไหว้ค่ะไหว้ค่ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเป็นอันนี้นะพี่เป็นบุญอะไรนะข้าวประดับดินอะไรนะบุญอะไรอะพี่อะไรจับได้แล้วอันนี้ก็ไหว้พญายมอ๋อค่ะสรุปนะคะการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันในจดหมายเหตุของบรรพลิตเป็นโทษประหารที่มีไว้ใช้สำหรับกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์กระทำโดยการนำนักโทษไปที่วัดโคกพญาใกล้พระราชวังและวัดที่ว่านี้เป็นวัดร้างที่มีซากปรักหักพังค่ะนำนักโทษนอนลงบนผ้าสีแดงเอาท่อนจันทุบที่หน้าอกห่อพระศพและเอาไม้จันที่ทุบใส่ไปในถุงผ้าแล้วทิ้งทั้งหมดลงไปในบ่อให้พระศพเน่าเปื่อยทิ้งไปวันเวลาล่วงผ่านไปก็นำซากพระศพมาเผาที่ฝั่งแม่น้ำและโปรยพระอัฐิเพื่อไม่ให้คนจดจำค่ะการสำเร็จโทษด้วยท่อนจันนี้ไม่ได้มีเพียงในกรุงศรีอยุธยานะคะมีที่พม่าด้วยและใช้กฎเกณฑ์อันเดียวกันเราไม่ได้มาตัดสินว่าใครถูกหรือผิดเพราะบริบทในสมัยนี้มันใช้ไม่ได้กับบริบทในสมัยนั้นหลายๆอย่างในสมัยนั้นมันมีทั้งความเชื่อกฎเกณฑ์กฎหมายที่กำกับอยู่ในหลายๆเรื่องเรารับรู้เพื่อที่จะเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ค่ะเรามาถึงตอนท้ายของคลิปแล้วนะคะอ
อนซอนทัวร์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมคงจะชอบคลิปนี้ ติชมได้นะคะเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้น คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ